สดีค่ะสืบสาวเราเรื่อง EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงบุคคลสำคัญในตำนานนอร์สกันนะคะบุคคลนี้เนี่ยเป็นผู้ที่โด่งดังและเรื่องลือในเรื่องของความเจ้าเล่ห์หลอกลวงเลยนั่นคือโลกินั่นเองค่ะทุกคนที่เคยดูภาพยนตร์หรือว่าคนที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนอร์สเนี่ยน่าจะรู้จักโลกิกันอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยคือตัวป่วนบนสวรรค์แอสการ์ดซึ่งเรื่องราวของโลกิเนี่ยก็มีเล่าไว้หลายช่วงเวลาเลยแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโลกิในเบื้องต้นแล้วก็เล่าถึงตำนานด้านดีที่โลกิเคยทำไว้ให้กับมนุษย์ด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรีบกดปุ่มติดตามด้านล่างกดไลค์กดแชร์แล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะโลกิเป็นลูกครึ่งระหว่างเทพเจ้าและยักษ์อาศัยอยู่ในแอสการ์ดเขาคือเทพแห่งไฟและเป็นเหมือนจิตวิญญาณแห่งชีวิตในตอนแรกเริ่มเขาใช้ชีวิตเป็นเทพและได้คลุกคลีอยู่กับเทพองค์อื่นๆบนแอสการ์ดแต่ด้วยความเจ้าเล่ห์และชื่นชอบในการทำความชั่วอยู่เสมอจึงทำให้เริ่มถูกเหล่าเทพเอเชียนั้นรังเกียจโลกิชอบใช้เวลาว่างในการกลั่นแกล้งทุกสิ่งเพื่อแก้เหงาจนในที่สุดความชื่นชอบในการทำความชั่วในตัวของเขาก็ทำให้เขาหลงทางไปโดยสิ้นเชิงจนสุดท้ายก็สูญเสียความชอบในการทำความดีไปทั้งหมดจึงกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและชั่วร้ายอย่างที่สุดจนเขากลายเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายในรูปแบบที่เย้ายวนและดูสวยงามเนื่องจากรูปลักษณ์ที่หลอกลวงของเขานี้ในตอนแรกเหล่าเทพต่างก็ปฏิบัติต่อโลกิเหมือนเป็นกัลยาณมิตรกันโดยพาโลกิไปทุกที่ที่เหล่าเทพไปไม่เพียงแค่ให้เข้าร่วมในความรื่นเริงสนุกสนานเท่านั้นแต่ยังให้เขาเข้าไปยังห้องประชุมสภาด้วยและเหล่าเทพก็มักจะรับฟังคำแนะนำของโลกิอยู่บ่อยๆทำให้บนสวรรค์แอสการ์ดมักจะเกิดเรื่องวุ่นวายโลกิมักจะถูกพบเห็นพร้อมกับทออยู่หลายครั้งเพราะว่าพวกเขาเดินทางไปยังโจทันฮามด้วยกันเพื่อไปเอาค้อนของทอที่ปราสาทของยักษ์อุสการ์ดแล้วไปยังบ้านของเกียรอสยักษ์ภูเขาที่เก็บอาวุธของทอเอาไว้โลกิคือผู้ที่ขโมยสร้อยคอบริซิงกาเมนของเฟรยาและเป็นผู้ที่แอบตัดผมของซิปภรรยาของทอด้วยแม้ว่าบางครั้งโลกิจะให้คำแนะนำดีๆแก่เหล่าทวยเทพและคอยให้ความช่วยเหลือก็ตามแต่มันก็เป็นเพียงการช่วยให้เหล่าทวยเทพหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่โลกิเป็นคนสร้างขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจเท่านั้นโลกิแต่งงานกับกลัดตัวแทนของแสงที่เปล่งประกายเป็นภรรยาคนแรกและมีลูกสาวด้วยกัน2 คนคือเอซ่าตัวแทนของฐานที่ยังร้อนอยู่และไอมิเรียที่เป็นตัวแทนของเท้าฐานที่มอดดับแล้วนอกจากภรรยาคนนี้แล้วโลกิยังมีภรรยาอีกตนที่เป็นนางยักษ์ที่ชื่อว่าแอนกัวโบรานางเป็นตัวแทนแห่งลางร้ายของความเจ็บปวดซึ่งอาศัยอยู่ในจิโอทันฮามและได้ให้กำเนิดสัตว์ประหลาด3 ตัวแก่โลกินั่นก็คือบุตรชายคนโตหมาป่าเฟนเรียที่ตามตำนานเล่าว่าสามารถกลืนกินโลกทั้งใบได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียวนอกจากนี้เฟนเรียยังเป็นสัตว์ที่ฆ่าโอดินในสงครามแร็กนาร็อกอีกด้วยบุตรชายคนที่2คืองูยักษ์จอมงแกนที่สามารถพันรอบโลกได้และยังมีเลือดที่มีพิษร้ายแรงอีกด้วยตามตำนานเล่าว่าเมื่อทอสังหารจอมงแกนสำเร็จหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีทอก็ตายเพราะพิษของงูยักษ์ตัวนี้บุตรสาวคนสุดท้ายคือเฮล่าหรือเฮลเธอเป็นเทพีแห่งความตายและได้เป็นผู้ดูแลโลกหลังความตายที่เรียกว่านรกหรือเฮลไฮม์เธอคือผู้ที่อยู่เหนือความตายทั้งปวงเชื่อกันว่าเฮลมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวครึ่งหนึ่งเป็นร่างมนุษย์ส่วนอีกครึ่งเป็นร่างของซากศพเน่าเละเทะด้วยความที่ทั้ง3เป็นสัตว์ประหลาดที่อันตรายมากและยิ่งเป็นลูกของโลกิด้วยแล้วทำให้โอดินผู้ปกครองสวรรค์แอสการ์ดนั้นเป็นกังวลและรู้สึกไม่ไว้วางใจเพราะว่าเขาได้รับคำพยากรณ์ว่าลูกทั้ง3ของโลกินั้นจะนำมาซึ่งหายนะนั่นก็คือมหาสงครามแร็กนาร็อกที่จะกวาดล้างทั้งเหล่าทวยเทพและเหล่ายักษ์ไปจนหมดสิ้นเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมโอดินเลยจับ3 พี่น้องให้แยกย้ายกันไปคนละทิศละทางโดยที่งูยักษ์จอมงแกนโดนจับโยนลงไปในทะเลส่งเฮลหญิงสาวที่มีร่างกายครึ่งซากศพลงไปเฝ้านรกจนกลายเป็นผู้คุมนรกเฮลไฮม์ส่วนหมาป่าเฟนเรียก็ถูกนำไปให้พวกคนแคระล่ามเอาไว้
ด้วยเหตุนี้เองจึงเกิดเป็นรอยแผลครั้งใหญ่ระหว่างโลกิและครอบครัวของโอดินที่ความซวยตกไปอยู่ที่บุตรของโอดินและเทวีฟริกที่ชื่อบราเดอร์เทพแห่งแสงสว่างผู้ที่เป็นที่รักของทุกคนราวกับเป็นเจ้าชายชาร์มิงนอกจากภรรยาทั้งสองที่กล่าวมาแล้วโลกิก็ได้แต่งงานเป็นครั้งที่3กับไซกินเทพีจากคณะเทพเอเชียที่ได้แต่งงานกับโลกิอย่างถูกต้องเพียงองค์เดียวผู้ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นภรรยาที่รักและอุทิศตนมากที่สุดไซกินและโลกิรักกันมากจนมีบุตรด้วยกัน2 องค์คือนาฟและวาลิเทพีไซกินซื่อสัตย์ต่อสามีของเธอเสมอและไม่เคยทอดทิ้งโลกิเลยคอยให้กำลังใจและให้อภัยในทุกความผิดที่โลกิกระทำมาไม่เคยโกรธหรือเกลียดชังโลกิอย่างที่เทพเอเชียองค์อื่นๆรู้สึกเลยนางมักจะรอคอยให้โลกิกลับมาบ้านและนั่งฟังถึงวีรกรรมของเขาที่นำมาเล่าให้ฟังด้วยความสุขใจไม่ว่าเรื่องที่โลกินำมาเล่าจะดีหรือชั่วนางก็พร้อมรับฟังเสมอแม้ตอนที่ชาวเทพเอเชียไล่ล่าโลกิและนำมาจองจำพร้อมเครื่องมือทรมานที่ไม่มีสิ่งใดบนโลกสามารถทำให้ทรมานไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วไซกินกลับไม่ทิ้งโลกิและยังคงตามไปช่วยลดความทุกข์ทรมานให้กับสามีของเธอตลอดมาเรื่องราวของโลกิในตำนานส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะได้รับการบอกเล่าในด้านของความเจ้าเล่ห์หลอกลวงและชั่วร้ายใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าตำนานถึงด้านที่ดีของโลกิช่วงก่อนที่เขาจะกลายเป็นคนที่หลอกลวงชั่วร้ายและสร้างความวุ่นวายให้กับเหล่าเทพเจ้าจนนำไปสู่สงครามแลกนาล็อกกันค่ะซึ่งในตำนานเนี่ยเขาเล่าไว้ว่าวันหนึ่งในดินแดนสแกนดิเนเวียยักษ์สกิมสลีและชาวนากำลังเล่นเกมหมากรุกด้วยกันซึ่งเป็นกิจกรรมยอดนิยมในช่วงฤดูหนาวของชาวไวกิ้งทางตอนเหนือเลยและแน่นอนว่าพวกเขาตั้งใจที่จะเล่นเพื่อเดิมพันบางอย่างกันยักษ์สกิมสลีที่ได้รับชัยชนะก็ต้องการลูกชายคนเดียวของชาวนามากินเป็นอาหารซึ่งยักษ์ตัวนั้นบอกว่าจะมาเอาตัวลูกชายของชาวนาในวันรุ่งขึ้นเว้นแต่ว่าพ่อแม่ที่เป็นชาวนานั้นจะสามารถซ่อนลูกชายไว้อย่างชาญฉลาดจนเขาหาไม่เจอยักษ์สกิมสลีก็จะยอมปล่อยตัวลูกชายของชาวนาไปพ่อแม่ที่เป็นชาวนาก็รู้อยู่แล้วว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อนลูกชายจนยักษ์หาไม่เจอเพราะว่ายักษ์นั้นมีเวทมนต์ซึ่งเกินความสามารถสำหรับพวกเขาที่จะทำได้ชาวนาคู่นี้จึงสวดภาวนาอย่างแรงกล้าต่อจอมเทพโอดินเพื่อขอให้ช่วยลูกของพวกเขาเมื่อโอดินรับรู้และเพื่อเป็นการตอบรับคำวิงวอนของชาวนาทั้งสองโอดินก็ลงมายังโลกและเปลี่ยนเด็กชายให้กลายเป็นเมล็ดข้าวสาลีเล็กๆแล้วซ่อนเขาไว้ในรวงข้าวกลางทุ่งนาที่กว้างใหญ่และบอกกับพ่อแม่ไว้ว่ายักษ์จะไม่สามารถหาลูกชายของทั้งสองพบแต่ว่ายักษ์สกิมสลีนั้นมีสติปัญญาดีเกินกว่าที่โอดินจินตนาการไว้เพราะในเช้าวันรุ่งขึ้นที่ยักษ์มาตามหาลูกชายชาวนาที่บ้านและเมื่อไม่พบเด็กชายที่นั่นเขาจึงรีบเดินออกไปที่ทุ่งนาพร้อมกับเคียวในทันทีและตัดรวงข้าวสาลีโดยเลือกเฉพาะรวงที่คาดเดาได้ว่าเด็กชายคนนั้นซ่อนตัวอยู่หลังจากที่ยักษ์นับเมล็ดข้าวสาลีบนมือและกำลังจะบดขยี้เมล็ดข้าวพวกนั้นโอดินก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กชายด้วยความโศกเศร้าเขาจึงรีบลงมาและรีบคว้าเมล็ดข้าวออกมาจากมือของยักษ์ได้ทันแล้วคืนเด็กชายให้กับพ่อแม่ที่เป็นชาวนาโดยกล่าวกับพวกเขาว่าไม่ต้องกังวลตอนนี้ยักษ์ไม่สามารถทำอะไรลูกชายเจ้าได้เพราะว่าข้าคอยช่วยเหลืออยู่ขณะเดียวกันยักษ์สกิมสลีก็โวยวายว่าตนเองนั้นถูกโกงและจะมาเอาตัวเด็กชายอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เว้นแต่ว่าพ่อและแม่จะเอาชนะเขาได้ซึ่งนั้นก็ไม่มีทางเป็นไปได้อีกพ่อแม่ชาวนาคู่นี้จึงหันไปขอความช่วยเหลือจากเทพโฮนินเทพผู้เป็นพี่น้องกับโอดินเมื่อเทพโฮนินได้ยินคำร้องขอจึงช่วยเปลี่ยนเด็กชายให้กลายเป็นขนปุยและไปซ่อนไว้ตรงอกของหงส์ที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในสระใกล้ๆไม่นานยักษ์สกิมสลีก็เดินทางมายังหน้าบ้านของชาวนาและก็รู้อีกว่าเด็กชายคนนั้นซ่อนตัวอยู่ที่ไหนยักษ์เดินไปที่สระน้ำและจับหงส์ตัวนั้นมากัดคอทันที
ทีแล้วกำลังจะกลืนลงไปแต่เทพโฮนินก็ช่วยเด็กชายที่ถูกเปลี่ยนร่างเป็นขนออกมาได้ทันและส่งตัวเด็กชายคืนพ่อแม่อย่างปลอดภัยแต่เทพโฮนินก็กล่าวกับชาวนาว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือชาวนาต่อไปได้แล้วยักษ์สกิมสลีที่ไม่ยอมแพ้ในการล่าลูกชายของชาวนาก็ประกาศออกมาว่าข้าจะให้เจ้าใช้ความพยายามครั้งที่3ในการซ่อนตัวเด็กชายให้ดีและข้าจะกลับมาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นจากนั้น2ชาวนาจึงต้องยอมจำใจที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากโลกิซึ่งโลกิก็ยอมมาช่วยครอบครัวของชาวนานี้เขาอุ้มเด็กชายออกไปสู่ทะเลและทำการซ่อนเด็กชายไว้ในไข่ของปลาลิ้นหมาหลังจากโลกิทำภารกิจช่วยเหลือเสร็จสิ้นและกำลังจะเดินทางกลับก็ได้เห็นยักษ์สกิมสลีกำลังมุ่งหน้าไปตกปลาอยู่ใกล้ชายฝั่งเขาจึงยืนกรานขอร่วมทางไปตกปลาด้วยเพราะว่าโลกิรู้สึกไม่สบายใจเกรงว่ายักษ์ที่น่าเกรงขามตัวนี้จะมองเห็นเด็กชายที่ซ่อนตัวอยู่เอาได้จึงคิดว่าถ้าเกิดเหตุจำเป็นและเขาอยู่ที่นั่นด้วยก็จะสามารถช่วยเหลือเด็กชายคนนั้นได้ทันเมื่อทั้งคู่มาถึงบริเวณที่จะตกปลายักษ์สกิมสลีก็ตกปลาด้วยเบ็ดของเขาและก็ได้ปลาไปจำนวนหนึ่งทันใดนั้นยักษ์ก็ดึงปลาลิ้นหมาตัวเดียวกับที่โลกิซ่อนเด็กชายขึ้นมายักษ์ทำการตรวจดูไข่ของปลาอย่างละเอียดจนกระทั่งพบกับไข่ที่โลกิซ่อนลูกชาวนาเอาไว้ชะตากรรมของเด็กชายคนนั้นเกือบจะถูกยักษ์สกิมสลีจัดการแต่โลกิเห็นโอกาสที่จะคว้าไข่นั้นออกมาจากมือของยักษ์ได้ทันและรีบเปลี่ยนร่างของเด็กชายคนนั้นให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วสั่งให้แอบวิ่งกลับมาบ้านผ่านโรงเก็บเรือที่อยู่ระหว่างทางและต้องปิดประตูหลังจากวิ่งไปแล้วด้วยเมื่อเด็กชายขึ้นมาบนบกก็รีบวิ่งหนีกลับบ้านด้วยความหวาดกลัวตามที่โลกิบอกยักษ์สกิมสลีก็เริ่มสังเกตเห็นการหลบหนีของลูกชาวนาจึงรีบวิ่งตามเข้าไปในโรงเก็บเรือแต่ว่าโลกิได้ทำการวางหนามอันแหลมคมอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมไว้ในตำแหน่งที่คาดว่ายักษ์จะวิ่งชนได้ที่โรงเก็บเรือและแล้วหัวใหญ่ๆของยักษ์ก็วิ่งเอียงไปชนหนามนั้นทำให้ยักษ์สุดตัวลงไปกับพื้นและร้องโอดโอยด้วยน้ำเสียงที่ทรมานเมื่อโลกิเห็นดังนั้นจึงรีบตัดขาของยักษ์ออกหนึ่งข้างแต่ว่าเขาก็ต้องตกใจเพราะว่าขาที่ถูกตัดออกนั้นมันกลับไปเชื่อมต่อกันใหม่เหมือนเดิมได้ในทันทีแต่โลกิคือปรมาจารย์แห่งกลอุบายคิดได้ว่านี่คงเป็นเพราะเวทมนต์ที่ทำให้ชิ้นส่วนต่างๆของยักษ์สกิมสลีกลับมาเชื่อมต่อกันเหมือนเดิมได้แม้จะถูกตัดออกก็ตามโลกิจึงคิดแผนตัดแขนขาและลำตัวของยักษ์ออกพร้อมๆกันแล้วรีบใช้หินเหล็กไฟและเหล็กโยนเข้าไประหว่างแขนขาและลำตัวที่ถูกตัดขาดทันทีทำให้เวทมนต์ในการเชื่อมต่อร่างกายไม่สามารถทำได้ยักษ์สกิมสลีจึงถูกโลกิจัดการได้ในที่สุดชาวนารู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากที่พบว่ายักษ์ศัตรูของพวกเขาถูกสังหารลงได้ทำให้หลังจากนั้นพวกเขาจึงถือว่าโลกิเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเทพบนสวรรค์เพราะโลกิได้ช่วยให้เขารอดพ้นจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่เทพองค์อื่นๆให้ความช่วยเหลือเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นด้านดีของโลกิกันเลยนะคะบางทีก่อนที่โลกิจะกลายเป็นคนชั่วร้ายอย่างเต็มตัวเนี่ยเขาอาจจะเคยเป็นแค่เทพที่นิสัยเสียเฉยๆก็ได้แต่อาจจะด้วยความที่สิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมรอบข้างเนี่ยหล่อหลอมจนทำให้ความชั่วภายในจิตใจของเขาเนี่ยมีมากกว่าความดีก็เลยเลือกที่จะทำความชั่วมากกว่าและในมุมมองของทุกคนเนี่ยคิดว่ายังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะซึ่งเรื่องราวของโลกิเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวโลกิกับเทพเจ้าอีกหลายๆองค์ที่เราจะนำมาเล่าต่ออีกซึ่งถ้าใครที่ชอบเรื่องตำนานของน็อตเนี่ยก็ต้องรีบกดติดตามช่องของเราไว้เลยค่ะถ้ายังไม่ได้กดถูกใจเนี่ยก็ต้องฝากกดถูกใจแล้วก็แชร์ออกไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะแล้วเจอกันอีกที EP หน้าดีกว่าวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย